ตท.ภูเรือจังหวัดเลยนะครับ อากาศดีเหมือนฝนจะตกเลย วันนี้อากาศดีดินมองเลยเนี่ยคือตกใส่ตกไม่หมด นี่เรามาปตท.ภูเรือก็แวะกิน KFC แหมมีเมนูอะไรบ้างเนี่ยเฮียเรียบร้อยข้างนอกฝนตกบรรยากาศฝนตกโคตรได้เปียกมากๆมาที่นี่กะจะมาเที่ยววัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองถ้าจำไม่ผิดนะครับตอนนี้ก็เอารถขึ้นมาจอดที่วัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองนี้ก็เจอกับทัวร์นะครับมาเที่ยวกันในวิหารนะครับที่นี่ก็มีวิหารเยอะมากนะฮะมีพุทธรูปประดิษฐานตามที่ต่างๆนะครับซูมเข้าไปนิดชุบซูมเข้าไปอีกชุบว้าวสวยนะฮะนี่ตรงนี้ก็เป็นถ้ำนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปดูกันโอ้โหยิงข้างในมืดนะครับในวิดีโอนี้เป็นยังไงจากที่มองตอนนี้ในวิดีโอค่อนข้างจะสว่างกว่าความเป็นจริงวันนี้โอ้ my god โอ้ตรงนี้ก็สว่างนี่นะฮะถ้าเป็นรูปทางขวามือก็จะเป็นรูปพุทธประวัตินะฮะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนะครับแล้วก็ต้องบอกกันตรงๆนะครับว่าอากาศดีมากนะครับฝนเพิ่งหยุดตอนนี้ก็อาจจะลงเม็ดบางๆนะครับวิวอย่างได้นะฮะเย็นๆดูสิครับปลายฝนต้นหนาวบรรยากาศสุดยอดฝนเพิ่งหยุดไปนะครับเหลือแต่บางๆนิดๆตกนิดบางๆนะครับจริงๆวัดนี้ยังสร้างต่อได้เรื่อยๆวัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองยังไปได้อีกนะยังไม่เสร็จนะที่ยังเหลือตรงนี้10 ปีข้างหน้าฝนเริ่มลงเม็ดอีกแล้วฝนเริ่มตกอีกแล้วเห็นไหมตอนนั้นเราขึ้นทางนี้กันวันนี้เป็นแบบเป็นแต่ไม้โอ้พระพุทธรูปเหมือนพระกิ่งเลยนะครับลักษณะนะครับเหมือนพระกิ่งว้าวสุดยอดฝนตกดีนะวะแรงขึ้นเว้ยแรงปะกับข้าวซอยซาวที่เดิมร้านที่อร่อยที่สุดในเชียงคานค่ะจริงๆนะคะแซ่บสุดละอันนี้คือความเห็นส่วนตัวนะ
ถ่ายวิดีโอถ่ายกดดิกดดิของเล่นชิ้นใหม่ ชอบไหมคะ เดี๋ยวหมดก่อนเดี๋ยวหมดก่อนเดี๋ยว ยิ้มอย่าหมดนะเดี๋ยวหมดก่อนนะลูกเล่น โอ้โห นี่นะคะเป็นบรรยากาศนะคะ ตอนเย็นนะคะ ยามเย็นพระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วนะคะใช่ โอ้โหดารินกับของเล่นชิ้นใหม่ค่ะ อันละ180 บาททวนเอายิงสิคะยิงสิคะโอ้โหเฮ้ยระวังโดนใส่หน้าเขานะคะโอ้โหไงคะป๊าป๊าบรรยากาศดีไหมคะนี่แล้วนี้เขาก็จะมีแบบเทศกาลด้วยนะคะ เป็นงานประจำปีวันออกพรรษานะคะนี่วิวริมโขงประมาณนี้นะคะนี่ตรงนั้นเขาก็จะเป็นแบบเทศกาลนี่คนเยอะมากเลยค่ะยามเย็นที่เชียงคานนะครับตอนนี้ก็เวลา5:50 นาทีนะฮะเกือบจะ6 โมงแล้วบรรยากาศโคตรได้นะใช่ยามเย็นที่เชียงคานกล้องหน้าอลังการดิบรรยากาศดีมากเลยค่ะกล้องหน้ายังสวยโอ้ยยามเย็นข้างหลังก็มีภูเขาแล้วก็เฉลี่ยไม่กี่ครั้งก็ไม่ผิดหวังนะคะห้องพักโรงแรมภูสวัสดิ์นะฮะไม่ธรรมดานะฮะที่พักราคาประมาณ 1,000 บาทนี่ออกไปตรงนี้ก็เป็นระเบียงนะฮะซอย 9นะครับซอย 9นี่ดูดิปุ๊กปิ๊กปุ๊กวันนี้อากาศดีมากตรงนี้อยู่ตรงระเบียงวิวดูวิวดูวิวยังเดินเราก็เดินต่อนะคะนี่ว้าวไปด้วยค่ะแม่มันแห้งแล้วติดไฟเลนเลยเหรอพักติดไซเรนเหมือนคนเดินยามค่ำคืนนะอีก5 นาทีทุ่มหนึ่งตอนนี้ก็7:07 นาทีนะฮะที่เชียงคานวันที่5 ตุลาคม 2568นะครับคนก็มาเดินชมบรรยากาศตอนเช้าเยอะอยู่นะฮะที่พักมาพาดูบรรยากาศแบบย้อนยุคสุดๆตุ้งเข้าไปดิอันนี้ที่ไหนเนี่ยร้านบ้านสุพิชยาโฮเทลบรรยากาศดีนะฮะชาดีมาดีลูกลงแปดที่ผมอ่านชาพักดีแปลว่าอะไรไปเติมเนี่ยคิดเองก็ได้ดูว่ามันตัวสะกดยังไงถ้าพักดีพอพานใช่ไหมคะใช่นอนนี่พอน้ำเผาเนี่ยถ้าพอสำเภาก็คือคุณมาซื่อสัตย์ต่อเราชาพักดีกับมาพักดีไงเป็นไฟเบอร์ไม่รู้สร้างด้วยไฟเบอร์วัดท่าแขกนะเมื่อกี้ก็องค์หลวงปู่ชอบนะ
ว้าวอันนี้พระพุทธรูปสามพี่น้องนะครับอายุเก่าแก่มากศักดิ์สิทธิ์มากนะฮะนี่เลยครับแต่ละองค์แล้วก็หลวงพ่อโชคมงคลหลวงพ่อแสนมงคลนะฮะอันนี้ก็หลวงพ่อชัยมงคลนะครับศักดิ์สิทธิ์สุดๆนะฮะนี่ก็พระพุทธบาทนะครับหินเขียวน้ำโขงนี่ก็หลวงปู่ชอบกับท่านพญานาคสององค์นะฮะซ้ายกับขวานะครับก็ตามประวัตินะที่อ่านมาก็พญานาคสององค์นี้ก็เป็นผู้ผัดกันมาดูแลองค์หลวงปู่ชอบนะครับก็อำนาจของท่านก็อยู่แถวเนี้ยแถวน้ำโขงแถวนี้นะฮะอันนี้ท่านพญาพังพการนะฮะย้อนแสง